ต่อไปนี้คือคำแนะนำและวิธีการปฏิบัติเมื่อต้องกักตัวดูอาการ 14 วันสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโควิด -19 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับรักษาการนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 นะคะก็คือคนที่เดินทางไปต่างประเทศที่มีการระบาดแล้วก็เดินทางกลับมาคนที่ไม่มีไข้ก็ยังเป็นคนที่มีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าระยะฟักตัวของโรคเนี่ยก็คือ 14 วันนะคะควรที่จะต้องมีการสังเกตอาการตัวเองเป็นเวลา 14 วันค่ะอย่างแรกให้หมั่นสังเกตอาการจะต้องวัดไข้ด้วยตัวเองนะคะถ้าพบว่ามีไข้อุณหภูมิขึ้น 37.5 หรือมากกว่า 37.5 ร่วมกับที่มีอาการไอน้ำมูกไหลหรือว่าการหอบเหนื่อยจะต้องแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อซึ่งจะส่งรถมารับต้องไปรับการวินิจฉัยที่โรงพยาบาลถ้าจำเบอร์ไม่ได้เนี่ยก็ให้โทรเบอร์ 1422 ถามที่ศูนย์กลางของกรมควบคุมโรคได้ค่ะควรมีอุปกรณ์วัดไข้ก็ให้วัดอุณหภูมิด้วยตลอดจริงแนะนำให้ต้องวัดอุณหภูมิทุกวันเพราะว่าถ้าเราดูว่าปวดศีรษะหรือเปล่าหรือตัวร้อนหรือเปล่าอันนี้เป็นความรู้สึกบางครั้งการรับรู้ของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันการวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยประหลอดจะแม่นยำแล้วไวกว่าหากต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพบปะพูดคุยกับคนในบ้านโดยให้มีระยะห่างมากกว่า2เมตรกันห้องนอนเนี่ยให้อยู่ห่างกันอย่างน้อย1เมตรแล้วก็ให้อยู่ในห้องที่มีการระบายอากาศที่ดีและถ้าจะต้องไปพบกับคนในบ้านก็คือให้ใส่หน้ากากส่วนการรับประทานอาหารควรจะแยกการรับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นในช่วง14วันนี้นะคะแล้วก็ให้แยกการใช้เครื่องใช้ส่วนตัวการทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ห้องคนที่เสี่ยงก็แนะนำให้ทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดตามปกติแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็ใช้ผงซักฟอกควรจะแยกซักกับของคนอื่นซักด้วยน้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิ 60-90 องศาเพื่อที่จะให้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถ้ามีโอกาสก็เอาไปตากแดดก็จะยิ่งดีการใช้ห้องน้ำจริงๆก็แนะนำให้แยกห้องน้ำให้ใช้ห้องน้ำที่แยกจากคนอื่นแต่ถ้าอยู่ในที่พักอาศัยที่ไม่สามารถแยกได้ก็แนะนำให้ใช้เป็นคนสุดท้ายในวันนั้นๆแล้วหลังจากที่ใช้เนี่ยก็ต้องมีการทำความสะอาดห้องน้ำด้วยน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็ตามด้วยน้ำยาที่สามารถที่จะกำจัดฆ่าเชื้อได้ก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรด์และการระวังแพร่กระจายเชื้อถ้าเกิดมีอาการทางเดินหายใจขึ้นมาเช่นไอจามก็จะต้องใช้ทิชชู่ปิดปากปิดจมูกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าหยิบทิชชู่ไม่ทันนะคะก็ให้ใช้แขนเสื้อรองรับน้ำมูกอย่าปล่อยให้การไอจามนี้ออกมาในสิ่งแวดล้อมงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราจะมีอาการผิดปกติคือมีไข้หรือว่ามีอาการทางเดินหายใจเนี่ยก็ต้องรีบใส่หน้ากากถึงแม้จะอยู่ที่บ้านแล้วก็รีบแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะคะการดูแลสุขภาพระหว่างกักตัวก็สำคัญระหว่างที่เรากักตัวก็ให้ดูแลสุขภาพเราด้วยจริงๆคือเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ว่าเราอาจจะไม่ป่วยก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ควรจะดูแลสุขภาพของเราโดยทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารครบ5หมู่ให้มีการออกกำลังกายถึงจะไม่ให้ออกไปนอกบ้านแต่ก็สามารถที่จะออกกำลังกายภายในบ้านได้อาจจะเป็นสนามหญ้าหรือว่าภายในอาคารของบ้านได้นะคะและเมื่อพ้น14วันก็ถือว่าปลอดภัยค่ะด้วยตอนนี้เนี่ยจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ระยะฟักตัวสามารถอยู่ได้ระหว่าง 2-14 วัน14 วันนี่คือค่าสูงสุดนะคะยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์